บนภูเขาสูงในแอลป์มีทะเลสาบเล็กๆชื่อว่าแลคตูคาเมเลียนที่เปลี่ยนสีตามช่วงเวลาในแต่ละวันโดยไม่ใช่แค่แสงสะท้อนแต่เป็นการเปลี่ยนสีของน้ำจริงๆบางช่วงเป็นสีฟ้าบางวันกลายเป็นสีเขียวหยกหรือม่วงบ่อนนักวิทยาศาสตร์พยายามเก็บตัวอย่างวิเคราะห์และพบว่าอาจเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียที่เปลี่ยนเม็ดสีตามอุณหภูมิและปริมาณแสงแดดแต่ยังไม่มีใครจำลองการเปลี่ยนสีแบบเดียวกันในห้องทดลองได้จึงยังถือว่าเป็นหนึ่งในความลับของภูเขา